พี่ส่งไปแม่จับได้จึงไม่ตอบมาเข้าใจนะพี่น้องนี้ก็กลุ้มอุรา อยากจะตอบพี่มาแต่จนปัญญาเพราะแม่รู้ทันฟังคำกลอนพี่วอนมานานจดหมายไม่ได้เป็นมันอีก2 วันฉันจะตอบมาคอยไว้ไม่เล่าอย่าเฝ้าพูดแทงอุราหลายปีที่รักกันมาใหญ่ตั้งตาว่าได้ว่าเอาอกเราเอ่ยดูสิเคยรักกันแล้วยังจะมาว่าฉันว่าแดกดันเหมือนคนขี้เมาน้องรักพี่แน่แน่แท้เสมือนดังเงาไม่เคยจะคิดใจเบารักเขาแน่นอนแน่นอนจำคืนนั้นได้ดีเสมอวันลอยกระทงกับเธอพี่เสนอคำรักพร่ำวอนตั้งอธิษฐานจะรักกันชั่วนิรันดรจะมิคลายถ่ายทอนแน่นอนไปจนวันตายจำคืนนั้นได้ดีเสมอวันลอยกระทงกับเธอพี่เสนอคำรักพร่ำวอนตั้งอธิษฐานจะรักกันชั่วนิรันดรจะมิคลายถ่ายทอนแน่นอนไปจนวันตาย